สวัสดีครับผู้บำเพ็ญทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกคุณบรรพชนและก็คุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านจึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่23กรกฎาคมพุทธศักราช2554ครับขณะนี้เวลานะครับ7:41 นาทีนะครับวันนี้เราบำเพ็ญวิถีอันตรธรรมนะฮะหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าการบำเพ็ญธรรมนั้นจะต้องเจอการทดสอบด้วยหรือนะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะร่วมศึกษากันก็คือทำไมต้องมีการสอบนะฮะการสอบเนี่ยในการบำเพ็ญธรรมเนี่ยมันไม่ได้จัดเป็นชั้นกับจัดเป็นการสอบการอะไรที่มีรูปลักษณ์ที่ชัดเจนนะฮะหรือมีข้อสอบที่ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะซึ่งฟ้าเบื้องบนนั้นนะครับก็อาศัยเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาทดสอบจิตใจของเราอาจจะเป็นวิบากกรรมเหตุต้นผลกรรมที่เราเคยสร้างมาเป็นกรรมสัมพันธ์ต่างๆที่เคยมีมานะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราเชื่อมั่นเถอะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเผชิญอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายก็ตามนั่นคือสิ่งที่เราได้สร้างมาทั้งสิ้นนะครับมันไม่มีหรอกครับที่อยู่ๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยตรงนั้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการบำเพ็ญที่เราจะต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้นะเพราะนั้นแน่นอนจะให้เรานั้นเข้าใจแล้วก็เชื่อแล้วก็ยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นอย่างชนิดที่ว่าจำยอมหรือจำนนโดยที่ไม่กล่าวโทษอะไรอีกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับมันก็ไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอาศัยการสำนึกคุณในการที่จะเจอเรื่องราวต่างๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อริยเจ้ามักตรัสอยู่เสมอว่าเมื่อเราเจอการสอบเมื่อเราเจอเรื่องราวต่างๆที่มาทดสอบจิตใจของเราหรือเจอวิบากกรรมต่างๆที่มันหนักหนาสาหัสอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมวันนี้เมื่อเราเจอแล้วเราจะสำนึกคุณหรือกล่าวโทษตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับวันนี้หากเราเจอการทดสอบเจอเหตุต้นผลกรรมเจอวิบากกรรมที่เราได้สร้างไว้นะครับแล้วเราก็กล่าวโทษว่าวันนี้มารับวิถีธรรมแล้วชีวิตของเราก็ย่ำแย่ลงทุกวันเจอเรื่องไม่เว้นแต่ละวันแสดงว่าวิถีธรรมไม่ดีแล้วนี่คือเรากำลังกล่าวโทษธรรมะแล้วนะครับเพราะนั้นธรรมะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชะตาชีวิตของเรานะครับการเผยแพร่ธรรมะการถ่ายทอดวิถีอัตถธรรมนั้นก็เพื่อที่จะชี้หนทางให้กับเราก็เหมือนวันนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพผู้น้อยอยู่ที่ปัตตานีผู้น้อยไม่เคยไปกรุงเทพเพราะฉะนั้นผู้น้อยก็จะต้องค้นหาผู้ที่รู้เส้นทางแล้วก็ชี้ทางบอกทางให้กับเรานะครับวันนี้พระอาจารย์จี้กงนั้นได้รู้เส้นทางนี้แล้วก็เป็นผู้ที่มาชี้บอกให้กับเราแต่ถามว่าเราจะเชื่อสักแค่ไหนนะครับหรือเราจะกล้าที่จะเดินไปตามเส้นทางนั้นหรือไม่และแน่นอนขณะที่เราเดินไปในตามเส้นทางเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเจออุปสรรคเจอเรื่องราวเจออะไรต่อมีอะไรมากมายในระหว่างทางนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นล้วนเป็นเหตุต้นผลกรรมที่เราเคยสร้างมาทั้งสิ้นฟ้าก็อาศัยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แหละมาทดสอบจิตใจของเราซึ่งมันก็เป็นไปโดยธรรมชาติของมันว่าเมื่อเราเจอเรื่องราวหรือการ
ตอบสนองของวิบากกรรมแล้วเนี่ยจิตใจของเรายังจะสงบอยู่ได้ไหมจะมีการกล่าวโทษหรือจะมีแต่จิตสำนึกคุณหรืออย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมนั้นเราจะหนีการทดสอบไปไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบนั้นมันก็จะมีการสอบมาตั้งแต่ขั้นระดับพื้นไปเลยระดับต้นเลยจนไปถึงระดับสูงสุดนะครับก็คือเรียกว่ามีทุกระดับเพราะฉะนั้นเราจะเจอระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับภาวะใจของเราว่าเรากำลังอยู่ในระดับไหนภาวะไหนเพราะฉะนั้นการสอบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆสอบไปทีละนิดทีละนิดโดยที่เบื้องบนอาศัยเหตุต้นผลกรรมตรงนี้เนี่ยที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราเนี่ยดูว่าจิตใจของเราเนี่ยมีความสงบแค่ไหนเราได้ฝึกฝนเราได้บำเพ็ญไปมากน้อยแค่ไหนแล้วเราได้เข้าหาสู่จิตญาณเดิมของเรานะครับมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับหากจิตของเราสงบได้นะครับเราก็จะผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปได้ก็ขึ้นอยู่ว่าระดับการทดสอบต่างๆเหล่านั้นวิบากกรรมเหตุต้นผลกรรมเหล่านั้นที่มาเนี่ยหนักกว่าสภาวะจิตของเราที่มีอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามันหนักกว่านั่นแสดงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้และถ้าในจิตใจของเรานั้นมันลุมเร้าไปด้วยกิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลงยิ่งมากขึ้นอัตตาตัวตนเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นการที่เราจะเกิดจิตที่จะกล่าวโทษในบุคคลในเรื่องราวต่างๆนั้นก็ยิ่งมีมากขึ้นอันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบสำนึกกราบขอขมาเพราะฉะนั้นการกราบพระเช้าเย็นนั้นจึงเป็นวิธีการหนึ่งในการขอขมากรรมในการลบล้างหนี้เวรกรรมหรือในการสำนึกบาปที่เราได้ทำไว้มันอาจจะเบาบางลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสงบของใจของเราเพราะนั้นการกราบพระเพื่อที่จะเก็บจิตเก็บใจของเรานั้นให้กลับมาให้มันสงบนิ่งอยู่ที่จุดนั้นเมื่อมันสงบนิ่งเราก็จะมองเห็นถึงความจริงว่าอ๋อใช่สิถ้าวันนี้เราไม่เคยด่าเขาไม่เคยว่าเขาไม่เคยกล่าวโทษเขาวันนี้เขาคงไม่มาทำกับเราเช่นนี้แน่นอนเพราะนั้นนี่คือความจริงพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วสร้างเหตุอะไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับส่วนผลตอบสนองนั้นจะช้าหรือเร็วจะเมื่อไหร่จะกี่ภพกี่ชาติอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุต้นผลกรรมหรือแรงเจตนากรรมที่เราได้ทำลงไปตรงนั้นซึ่งไม่มีใครรู้ได้นะครับไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าวันนี้เราสร้างเหตุปัจจัยตรงนี้ไปแล้วผลกรรมตรงนั้นจะตอบสนองเมื่อไหร่มันจะช้าหรือจะเร็วก็ขึ้นอยู่ที่กับจิตของเราตรงนั้นว่าเจตนาหรือความมุ่งมา่อาฆาตพยาบาทอะไรต่างๆหรือความสงบที่มันมีอยู่ในใจนั้นนั่นแหละครับเป็นตัวที่จะส่งผลให้วิบากกรรมต่างๆเหล่านั้นจะมาช้าหรือมาเร็วเพราะนั้นการบำเพ็ญธรรมก็จะต้องเจอการสอบแน่นอนเพราะฉะนั้นการสอบนั้นก็มีหลายระดับแต่วันนี้ที่อยากจะพูดก็คือการสอบคือระดับสูงสักนิดหนึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการสอบระดับจิตเพราะนั้นวันนี้หากเรามีความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญจิตเราก็จะเจอการสอบที่จะทดสอบเคี่ยวกรรมจิตใจของเราให้มันวุ่นวายสับสนไม่ให้เราสามารถสงบลงตรงจุดนั้นได้นะครับมีหลายๆคนบอกว่าทำไมล่ะเมื่อจิตมันฟุ้งซ่านเมื่อจิตมันวุ่นวายสับสนแล้วเนี่ยพยายามจะสงบตรงนั้นแล้วมันก็ไม่หายสักทีมันก็ไม่หายฟุ้งซ่านไม่หายวุ่นวายใจสักทีเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ที่เราบอกว่าสงบแล้วเนี่ยมันสงบจริงหรือเปล่ามันสงบจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้คือเป็นประเด็นสำคัญนะครับถ้ามันสงบจริงแน่นอนมันก็จะ
หายความสับสนวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเรียงตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยของมันไปตามเหตุปัจจัยของมันตรงนั้นเราก็จะมองเห็นถึงความจริงต่างๆเหล่านั้นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปเช่นนี้นะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็จะเริ่มมองเห็นมันไปทีละนิดทีละนิดหากเราได้ฝึกฝนนะครับเมื่อเราได้สัมผัสรู้ถึงจิตญาณของเราแล้วนะครับเมื่อจิตญาณของเรากับกายของเรารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วหากเราได้รู้สิ่งนี้แล้วนะครับการสอบยิ่งมาก็จะยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราได้สัมผัสรู้ตรงนี้เนี่ยเบื้องบนก็จะต้องสอบเข้มเลยนะครับเพราะว่าหากเราสามารถผ่านพ้นตรงนี้ได้เราก็จะเป็นกำลังของฟ้าที่จะฉุดช่วยนำพาเวไนฉุดช่วยเป็นหมายถึงว่าช่วยเหลือพระอาจารย์ของเราที่จะนำพาเวไนชี้ทางให้เวไนนั้นได้เข้าใจถึงการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงที่ถูกตรงต่อหลักสัจธรรมเพราะนั้นฟ้าก็จะต้องขับเคี่ยวเราเพราะนั้นถ้าเราไม่ยิ่งฝึกฝนไม่ยิ่งหมั่นเพียรในการเก็บจิตรักษาจิตของเราตรงนี้แล้วนะครับพลังจิตของเรานะครับมันไม่เข้มแข็งพอกับการทดสอบภายนอกต่างๆที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะไม่เชื่อละเราก็อาจจะไม่ทำละเราก็อาจจะไม่ประคองรักษาจิตของเราตรงนั้นละการที่เรารู้ถึงสภาวะตรงนี้นั้นหลายคนทำได้ไม่ยากนะครับก็ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่แต่ละคนสร้างมาไม่เหมือนกันซึ่งบางคนนั้นวันที่ได้รับวิถีธรรมได้เปิดจุดหนึ่งชี้ก็จะสามารถสัมผัสรู้ถึงสภาวะนั้นได้แต่เขาเหล่านั้นจะรู้หรือไม่ว่าสภาวะที่ได้สัมผัสตรงจุดนั้นคืออะไรนะครับหลายๆคนก็บำเพ็ญมา20ปี30ปีก็เพิ่งมาเจอเพิ่งมารู้สึกนะครับแต่นั่นแหละครับความเชื่อมั่นความศรัทธาตรงนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองเพราะนั้นยิ่งพิสูจน์การสอบก็จะยิ่งมามากยิ่งขึ้นเพื่อจะให้เรารู้ว่าเราได้สงบจริงเราได้เห็นผลจริงเพราะนั้นสงบจริงมันก็จะพบความสว่างไสวที่แท้จริงตรงนั้นได้เพราะนั้นที่เราบอกว่าพ้นทุกข์จริงๆเนี่ยหมดกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปพิสูจน์มันด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราสงบได้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเดินไปตามทำนองคลองธรรมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไหลลื่นไปตามกระแสแห่งธรรมซึ่งใจของเราก็จะไม่มีการเกาะเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นคืออยู่ร่วมกับมันเป็นหนึ่งเดียวกับมันแต่ก็ไม่ได้ยึดติดมันคำพูดนี้ท่านอาวุโสท่านเฉียนเย็นนั้นมักจะพูดอยู่เสมอๆไม่ออกห่างและไม่ยึดติดจะมีใครสักกี่คนที่จะเข้าใจความหมายตรงนี้เพราะคำสองคำนี้ฟังแล้วมันขัดแย้งกันในตัวเองครับไม่ออกห่างแต่ก็ไม่ยึดติดฟังดูพิจารณาดูให้ดีนะครับเพราะนั้นสองคำนี้มันเป็นความแยบยลของฟ้าผู้ที่บำเพ็ญผู้ที่ฝึกฝนผู้ปฏิบัติเท่านั้นที่จะรู้และเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงแต่ถ้าเรามัวแต่มานั่งตีความกันในตัวหนังสือเหล่านี้แล้วก็เราก็จะติดอยู่ในคำพูดในตัวหนังสือในคำสอนในพระไตรปิฎกในคัมภีร์ต่างๆอยู่แค่ตรงนั้นแต่เราไม่สามารถที่จะทะลุผ่านไปเบื้องหลังของความหมายของตัวหนังสือนั้นหรือความจริงของตัวหนังสือนั้นที่บอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอแน่นอนแล้วเราก็จะเห็นว่าในยุคสุดท้ายนี้การทดสอบยิ่งมีก็ยิ่งมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับการบำเพ็ญธรรมมี2ทางเท่านั้น1ก็คือถ้าเราบำเพ็ญถูกทางเราก็มีแต่เข้าหาธรรมะ2ถ้าเราบำเพ็ญผิดทางก็มีแต่ออกห่างจากธรรมะเพราะนั้นเราจะดูว่าเราเข้าหาธรรมะหรือออกห่างธรรมะไม่ได้ดูที่กายสังขารของเรานะครับว่าวันนี้กายสังขารของเราอยู่ในสถานธรรมแล้วหมายถึงว่านั่นเรากำลังเดินเข้าหาธรรมะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับกายสังขารนะครับเมื่อวานนี้ผู้น้อยก็ร่วมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทานเจว่าทานเจอย่างเดียวจะสำเร็จธรรมได้ไหมเพราะนั้นการสำเร็จธรรมไม่ได้อยู่ที่กายครับมันอยู่ที่จิตเพราะนั้นการบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญที่จิตมีวิธีเดียวนะครับไม่มีวิธีอื่นนี่คือคำพูดที่พระอาจารย์ตรัสไว้นะเพราะนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนตรงนี้นะครับว่าบำเพ็ญที่แท้จริงคืออะไรนะครับเพราะนั้นการที่เราได้สำนึกรู้ตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยหากวันนี้เราไม่รักษาไม่หมั่นประคองไว้เราก็จะไม่พบกับความแยบหย่อนของสภาวะธรรมที่มีอยู่ภายในเลยยิ่งเราอยู่กับมันนานเท่าไหร่เราก็จะเห็นถึงความแยบหย่อนของธรรมะหรือของพุทธจิตญาณเดิมของเรานั้นมากยิ่งขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้และในที่สุดเราก็จะต้องอยู่กับมันตลอดเวลาเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ยึดติดตรงนี้ต้องเข้าใจให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดที่เราพูดว่าอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดติดมันไม่ใช่แค่คำพูดที่พูดว่าอย่าไปยึดติดแต่ใจมันยึดติดคำพูดที่บอกว่าไม่ยึดติดไปแล้วเพราะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างท่องแท้แล้วก็การบำเพ็ญธรรมก็เหมือนกับเรากำลังเดินหันหลังให้กับธรรมะและนี่แหละครับคือสิ่งที่พยามารต้องการเพราะนั้นเขาจะสอบใจของเราจริงๆแล้วพยามารนั้นเขาแฝงอยู่ในใจของเราครับเมื่อไหร่ที่ใจของเราออกห่างจากจุดหนึ่งนี้เมื่อไหร่ยิ่งมากเท่าไหร่เขาก็จะสามารถสำแดงสภาวะของเขาหรือพลังของเขานั้นออกมายิ่งมากเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นหลายคนจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าทำไมล่ะอาวุโสหลายๆคนบำเพ็ญกันมา 20-30 ปีทำไมเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมองเห็นได้เบื้องต้นนะครับแต่มันไม่ได้ 100% นะครับสามารถมองเห็นได้ในเบื้องต้นนะครับถูกหรือไม่ถูกอย่างไรก็จะต้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราได้สำแดงออกมานั้นเราสามารถที่จะมองเห็นได้ว่ามันจะสอดคล้องต่อหลักสัจธรรมต่อหลักคุณธรรมที่อริยเจ้าได้ทรงกำหนดหรือว่าได้ทรงตั้งชื่อเรียกหรือแสดงให้รู้ถึงรูปแบบต่างๆของคุณธรรมพอที่จะเป็นกรอบเป็นแนวให้เรามองเห็นได้ว่าการปฏิบัติของกายที่แสดงออกมานั้นมันสอดคล้องต่อหลักคุณธรรมแค่ไหนนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วคุณธรรมนั้นมีอยู่ภายในเพียบพร้อมสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งมันก็ยังไม่สามารถตัดสินกับการปฏิบัติภายนอกออกมาได้ 100% แต่มันก็สามารถมองได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นหากใจของเราสงบตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราจะมองความเห็นความจริงได้ชัดเจนนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นพยามารนั้นตอนนี้เขาสอบไปถึงระดับเรียกว่าขั้นสูงแล้วสอบตั้งแต่ระดับญาติธรรมบุคลากรนักบรรยายฐานจูเตียนชุซือผู้นำสายธรรมผู้นำสูงสุดนะครับเรียกว่าสอบกันทุกระดับขั้นนะครับระดับชั้นเลยไม่ว่าเราจะอยู่ระดับไหนบอกได้เลยว่ายิ่งอยู่ระดับสูงเท่าไหร่การสอบจะยิ่งมากขึ้นยิ่งหนักขึ้นเมื่อไหร่ที่เราพลาดพลั้งโอกาสที่เราจะก้าวขึ้นมาอีกนั้นไม่ง่ายครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างรากฐานให้มั่นคงสร้างที่ไหนก็คือที่จุดนั้นนะครับหากวันนี้มีใครมาบอกท่านว่าบำเพ็ญธรรมอย่าไปยึดจุดญาณทวารท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ในเมื่อวันนี้เราได้รับวิถีอนุตตรธรรมก็คือไตรลักษณ์3ประการถามว่าไม่ใช้ตอนมีชีวิตอยู่แล้วจะไปใช้ตอนไหนสิ่งเหล่านี้มันสามารถมองออกกันได้นะครับไม่ต้องมีปัญญาสูงส่งอะไรมากมายนะครับแค่คำพูดเหล่านี้ก็เป็นแค่การสอบเบื้องต้นแล้วถ้าเรายังไม่เป็นตัวของตัวเองเชื่อไปโดยที่ไม่มีเหตุมีผลไม่เข้าใจนะครับเราก็เหมือนกับเดินหันหลังให้กับธรรมะแล้วหากเราไม่เอาจุดหนึ่งชี้นี้แล้วเราจะไปยึดอะไรล่ะครับยึดบุคคลหรือครับยึดอาวุโสสูงสุดเหรอครับยึดคัมภีร์เหรอครับ
ยึดพระไตรปิฎกเลยครับแล้วถามว่าสิ่งเหล่านั้นเราจะยึดไปได้ตลอดชีวิตไหมแล้วสิ่งเหล่านั้นจะนำพาเราไปได้ตลอดชีวิตไหมเมื่อไหร่ที่ท่านถูกทดสอบแล้วท่านล้มลงไปท่านจะรู้ว่ามีใครที่จริงใจกับท่านบ้างแต่ก็อย่าท้อแท้นะครับเพราะบอกได้เลยว่ามันหายากครับมันหายากครับคนที่จะจริงใจกับเรามันหายากครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีครับแต่หายากต้องค่อยๆค้นหาครับเพราะหากว่าเรามีเพื่อนแท้มีผู้บำเพ็ญที่จริงใจจริงๆแล้วนั่นเรียกว่าเป็นโอกาสเป็นความโชคดีของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นเกาะกลุ่มกันไว้นะครับมันจะต้องทบทวนมันตอกย้ำมันสนทนามันพูดคุยกันอยู่เสมอเพื่อจะได้ให้กำลังใจกันยามที่เราได้พบเจออุปสรรคต่างๆการสอบต่างๆเราก็จะสามารถที่มีกำลังที่จะลุกขึ้นเดินต่อไปได้นะครับครับวันนี้ก็เรียกว่าร่วมศึกษากันมาเวลาพอสมควรนะครับก็ขอร่วมศึกษาเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าการศึกษานั้นศึกษากันไม่จบหรอกครับเพราะนั้นจะต้องบำเพ็ญกันไปตลอดชีวิตครับครับสวัสดีครับ